อยู่ไหนเพื่อแลกกับอิสระของพี่ชายผมในคุกท่านครับผมขอโอกาสฆ่าไอ้สิงห์ดำอีกครั้งเถอะครับเห็นแก่พี่ผมด้วยผมขอเวลาแค่1 วันผมจัดการมันได้แน่ครับโอกาสมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไอ้สิงห์ดำมันจงใจปล่อยมึงมามึงนี่มันน่าผิดหวังจริงสรุปมึงตามสืบลูกน้องลูเกอร์แล้วพอจะใช้ประโยชน์จากมันเพื่อสาวไปหาลูเกอร์มันก็โดนฆ่าตัดตอนถามจริงแม่งปลุกกูมากลางดึกเพื่อโชว์ผลงานเหรอวะเฮ้ยผมเจออันนี้ที่ศพของเขาเพื่อคุณจะนึกอะไรออกไม่เฮ้ยใช่ปล่อยสิวะไอ้ลูเกอร์เขาฆ่าน้องชายของคุณอย่างไร้เยื่อใยคุณยังจะปกป้องเขาอีกเหรอมึงจะให้กูกับลูเกอร์แตกคอใช่ไหมแก้แค้นให้น้องชายเรามาร่วมมือกันเรามีศัตรูคนเดียวกันกูไม่รู้จักเจ้าของสร้อยเส้นนี้มึงคงไม่ได้อะไรจากกูหรอกกูง่วงกูจะกลับมารับขนมค่ะขนมเรียบร้อยแล้วค่ะแต่จริงๆหน่วยอยู่ใกล้แค่นี้ให้ลูกแก้วไปส่งก็ได้ค่ะใช่ไหมลูกแก้วค่ะลูกแก้วค่ะคุณมุกงั้นเดี๋ยวลูกแก้วรีบไปทำงานในครัวก่อนนะคะมุกฝ
ากขนมอันใหม่ไปด้วยนะคะ ฝากให้คุณวิตากับเพื่อนช่วยคอมเมนต์ทีค่ะมุกอยากรู้ว่าคุณผู้ชายจะชอบหรือเปล่า เพื่อนวิตาเป็นผู้หญิงค่ะ อ้าวเหรอคะพอดีเห็นว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เลยนึกว่าเป็นเพื่อนผู้ชายซะอีกค่ะ อ๋อ คือวิตาเพื่อนน้อยอะค่ะแต่มีอยู่คนนึงนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะชวนเธอมาร้านคุณมุกแล้วกันค่ะ ค่ะผู้กอง คุณอยู่ที่ไหนวิตา อยู่ร้านคุณมุกค่ะ ยังไม่7 โมงเลยนะคะ วันนี้มีฝึกซ้อมตอนเช้าเหรอคะ มีคดีด่วนนะคุณรีบตามมาที่นี่ เดี๋ยวผมส่งแบบไปให้ ค่ะคุณมุกคะพอดีวิตามีคดีด่วนยังไงเดี๋ยวฝากขนมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าขนมถ้าทิ้งไว้นานๆจะไม่อร่อยนะคะ งั้นเอางี้ค่ะ เดี๋ยววิตาจะฝากคุณมุกส่งขนมให้เพื่อนวิตาหน่อยแล้วกันนะคะ ได้ค่ะ มุกมั่นใจว่าเพื่อนคุณวิตาต้องชอบแน่ๆค่ะ งั้นเดี๋ยววิตาส่งแมปให้นะคะ1405คอนโดพรีโม1405คอนโดพรีโมที่อยู่เดียวกัน คุณวิตาคะ ค่ะวิตา เธอรู้จักกับคุณซินใช่ไหม ค่ะ จริงๆวิตานี่ก็เก่งนะทั้งที่ผู้ตาย เป็นทั้งคนรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอด้วย แต่ยังควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้อยู่เลย มีใครแต่ต้องศพหรือเปล่า คนที่พบศพคนแรกคือคุณเซนครับ วิตา ตั้งแต่พวกเราเข้ามา คุณเซนเขาไม่พูดอะไรสักคำเขาบอกว่าอยากจะเจอคุณอย่างเดียว พี่เซนตายแล้วพี่เซนตายแล้ววิตา คุณเซนวิตารู้นะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังเสียใจ แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้ คือเราต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ แล้วคุณคือคนเดียว ที่จะช่วยพวกเรา เพราะฉะนั้นคุณช่วยตั้งสติ และค่อยๆเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังด้วยค่ะ พี่เซนส่งข้อความนี้มาตอน4 ทุ่ม แต่กว่าผมจะเห็นก็ตี 5
ผมรีบขับรถออกมาผมโทรหาพี่ซินตลอดแต่มือถือก็ปิดไปแล้ว ผมมาถึงผมเห็นประตูล็อกพัง ผมก็เลยเข้ามา แล้วก็เจอพี่ซิน แต่จากข้อมูลที่คุณซินส่งมา มันบอกข้อมูลได้ไม่ครบไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมคุณถึงรู้ล่ะคะว่าคุณต้องมาที่นี่ พี่ซินมีคอนโดหลายที่ก็จริง แต่ที่นี่เป็นที่ที่ชอบที่สุด เพราะมันสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว คนก็เลยรู้น้อยมาก แล้วตอนที่คุณเซนมาถึงที่นี่อะครับ สภาพห้องเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นนะฮะ ผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ผมเปิดผ้าเช็ดตัวดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วผ้าเช็ดตัวถูกคลุมเอาไว้แบบไหนคะคลุมไว้แบบยุ่งๆหรือคลุมไว้แบบเรียบร้อย แบบเรียบร้อย เหมือนกับมีใครบางคนพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง ไปนิกกูเจอวัตถุต้องสงสัย อาจจะเป็นอาวุธว่ะ เป็นอะไรหรอ เปล่าค่ะ ในนี้คงจะหนาวไปหน่อย ในห้องมีแต่ของใช้ส่วนตัว ส่วนข้างนอกก็มีแต่ของตกแต่งคาดว่าน่าจะมาแค่พักค้างคืน ไม่ได้อยู่เป็นประจำ เคยลงพื้นที่ตรวจเหตุฆาตกรรมไหม นี่ครั้งแรกค่ะ แล้วคุณเห็นอะไรบ้าง เสื้อผ้าในนี้เป็นของ เดี๋ยว คุณอย่าเพิ่งรีบสรุปสิ คิดให้ครบด้านก่อน ชุดทำงาน เสื้อนอกเดรสส่วนตู้ที่สี่ตู้ที่สี่เคยเป็นเสื้อผ้าอะไรกันแน่นะหรืออาจจะเป็นของใครสักคนและถูกเก็บไป หลังการฆาตกรรม อือฮึโอเค ต่อมาจะเป็นเรื่องของหลักฐานนะ คุณจำไว้นะวิตา ทุกครั้งที่คุณคิดวนเมื่อไหร่ ผมอยากจะให้คุณมองหาหลักฐาน หรือไม่ก็มองหาเบาะแสใหม่ๆ อย่างเช่นกลิ่น มีกลิ่นน้ำหอมของผู้ชาย นี่คือสิ่งที่วิตาจะบอกโค้ชในตอนแรก แต่โค้ชขัดวิตาไว้ก่อน คนที่แขวนเสื้อผ้า อาจจะมี2 คน แต่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่ามันมีทั้งหมดกี่คน ผมแค่ชี้ว่าตู้เสื้อผ้าสีตู้นี้มันมีกลิ่นน้ำหอมของผู้ชายวิตา อย่าใช้จินตนาการของตัวเองนำหลักฐานมากเกินไป อยู่ดีๆคุณก็สรุปแล้ว แต่ผมก็ยังรวบรวมหลักฐานอยู่ นี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่า คุณยังทำงานไม่รอบคอบเท่าไหร่ อย่าให้ความรู้สึกนำหลักฐาน เข้าใจไหม ออกมาข้างนอกก่อน นิก ครับผู้กอง ใน
ในตู้เสื้อผ้ามันมีกลิ่นน้ำหอม คุณลองดมดูว่ามันคือกลิ่นน้ำหอมของอะไร ได้ครับ ให้นิกช่วยดมกลิ่นเหรอคะ ไม่ต้องแปลกใจหรอกวิตา พอดีหมวดนิกเขาฝึกสกิลนี้มาเป็นสิบปี จากการแต่งหญิงอะเดี๋ยวไอ้ตาเดี๋ยวนี่ผมสื่อคุณดีอยู่นะ คุณจริงจังหน่อยได้ไหมได้ดีวะสาวว่าไงจ๊ะอะไรของมึงเนี่ย ไม่ตลก ขอโทษครับผู้กองมันชวนเล่นนะครับ ผมเมื่อกี้ลองดมดู ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันมีความแปลกเป็นพิเศษอะครับ แล้วก็ไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปได้อย่างแน่นอนครับผมว่ามันต้องใส่อะไรลงไปเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่งที่ทำให้กลิ่นของมันเนี่ยฟุ้งได้ขนาดนี้ครับเดาค่อนข้างยาก ถ้าผมได้ดมส่วนประกอบมันมากแบบนี้ผมน่าจะเดาได้ครับว่ามันคืออะไร วิตาเคยได้กลิ่นนี้จากที่ไหนมาก่อน จากที่ไหนเหรอ แต่วิตาคิดไม่ออก เดี๋ยวคุณไปสืบตามท้องตลาดนะว่าสรุปว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมชนิดอะไร ใช่ครับ ครับ ผมอยากจะให้คุณรวบรวมหลักฐานทุกอย่างในห้องนี้ ไปที่ห้องพิสูจน์หลักฐาน ครับ ส่วนคุณนึกได้เมื่อไหร่ก็บอกนะ ทางนิติเวชได้แจ้งมาแล้วครับว่าช่วงเวลาการตายอยู่ที่4 ทุ่มถึงตี 5ครับ กล้องวงจรปิดล่ะ ไม่มีครับ เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยครับ สิทธิพิเศษของคนรวยไง ในที่เกิดเหตุไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีรอยรองเท้า แสดงว่าน่าจะถูกทำความสะอาดหลังจากที่เกิดเหตุทันทีค่ะ ความสัมพันธ์ของผู้ตายล่ะ ผู้ตายชื่อคุณซินครับอายุ 27 ปี เธอเป็นลูกสาวของอดีตประธานบริษัทยนตรชัยกรุ๊ปครับหรือเป็นหลานสาวของประธานบริษัทคนปัจจุบันนี่เองย้อนไปเมื่อ3 ปีก่อนครับเธอได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยผมต้องบอกเลยนะครับว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยเธอเป็นคนที่เก่งมากๆมีความสามารถมากๆและที่สำคัญสวยด้วยครับขอโทษครับประธานบริษัทคนปัจจุบันนะครับคือคุณเกรียงการคุณเกรียงการอายุ65 ปีก็คือคุณอาแท้ๆของคุณซินนั่นเองครับย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีก่อนครับพี่ชายแท้ๆของเขาหรือคุณพ่อของคุณซินได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายปริศนาจึงทำให้คดีนี้นะครับคนเพ่งเล็งมาที่คุณเกรียงการว่าน่าจะเป็นคนลงมือฆ่าแต่ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดครับจึงทำให้คดีนี้ตกไปตอนนั้นนะครับก็เหลือแค่เด็กหญิงวัย7 ขวบนั่นก็คือคุณซินคุณเกรียงการก็เลยรับคุณซินมาเลี้ยงดูอุปถัมภ์ต่อครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุณเกรียงการเนี่ยรักคุณซินมากๆเพราะตั้งแต่ที่คุณซินย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยเนี่ยเธอก็ได้รับตำแหน่งสำคัญหลายอย่างเลยและปัจจุบันนี้คุณเกรียงการเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาที่บริษัทแล้วครับแล้วก็งานหน้าที่หลักๆเนี่ยเขาก็มอบให้กับคุณยุทธชัยลูกเขยของเขานั่นเองครับอายุ31 ปีปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกรรมการเงินของบริษัทยนตรชัยกรุ๊ปครับแต่ก่อนเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งแค่เล็กๆธรรมดาครับแต่พอได้แต่งงานกับคุณสิชนคุณหนูใหญ่ของบ้านหลังนี้จึงทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งและมีวาทศิลป์ในการพูดมากๆครับมีข่าวเมาส์นะครับในวงการไฮโซเขาบอกว่าคุณสิชนและคุณซินเขาไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ว่ากันว่านะครับทุกครั้งที่มีการจัดงานครบรอบวงตระกูลทั้งคู่ไม่เคยถ่ายรูปคู่ร่วมเฟรมกันเลยครับแม้แต่รูปเดียวช่วงหัวค่ำฉันเข้ามาพักผ่อนในห้องคนใช้กับคนดูแลบ้านเป็นพยานให้ฉันได้ แล้วน้องสาวคุณตายไปแล้ว เสียใจไหมครับ ต้องเสียใจอะไรอะรับหลังพวกเรา มันทำอะไรสกปรกไว้บ้างก็ไม่รู้พ่อฉันอุตส่าห์รับมันมาเลี้ยงด้วยความเมตตาเลี้ยงเหมือนลูกในไส้จนมันโตถึงได้รู้ว่าเป็นพวกเนรคุณยังไม่พอพ่อฉันอุตส่าห์ลบล้างความผิดของตระกูลให้
มันก็ยังไม่สำนึก ผู้หญิงอย่างมันเนี่ยถ้าจะโดนใครแค้น ใครเกลียด หรือจะถูกฆ่าตายเพราะเรื่องชู้สาว ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ฉันเกลียดมัน มีแต่ผู้หญิงด้วยกันเท่านั้นแหละ ที่ดูออก ถ้ามันจะถูกฆ่าตายเพราะเรื่องชู้สาว ฉันก็คงไม่สงสัยอะไรหรอกนะ เพราะผู้หญิงอย่างมันเนี่ย เป็นประเภท ชอบหลอกใช้ผู้ชาย เพื่อเป้าหมายของตัวเอง ผู้ชายก็อีก โง่ ถูกผู้หญิงสวยๆหลอกใช้ทั้งนั้นแหละฉันขอเตือนพวกคุณอีกเรื่องนะ ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไร เอามาถามพวกเราก็พอ ไม่ต้องไปถามคุณพ่อ ฉันไม่อยากให้ไปรบกวนท่าน แค่เรื่องการตายของนันซิน ท่านก็เสียใจมากพอละ ถ้าฉันรู้ว่าพวกคุณคนใดคนหนึ่งทำให้สุขภาพของท่านแย่ลงแล้วก็ ฉันจะตามไปถึงหน่วยเลย แล้วก็จะจัดการพวกคุณเรียงตัว คนต่อไปคือคุณเกรียงไกรครับ คุณเกรียงไกรเป็นลูกชายคนโตของที่บ้านนี้ อายุ 38 ปี แล้วตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัทอยู่ครับ แต่เขาไม่มีหัวทางด้านธุรกิจเลย แล้วมักจะถูกหลอกให้เป็นหมากในเกมธุรกิจอยู่เสมอ แล้วคนต่อไปครับ คุณจินตภา เธอเป็นภรรยาของคุณเกรียงไกรครับ และเธอมักจะคอยช่วยคุณเกรียงไกรในการดูแลลูกน้องและคนใช้อยู่เสมอ ฉันกลับมาบ้านอ่านหนังสือแล้วก็หลับไปราวๆ4 ทุ่มได้ค่ะ คุณพอจะจำได้ไหมครับ ว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ย สามีของคุณกลับบ้านตอนกี่โมง ช่วงนี้ฉันนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ หมอก็เลยให้ยามาทาน ฉันก็เลยหลับไม่รู้เรื่อง ส่วนเกรียงไกรช่วงนี้เขาก็ทำงานที่บริษัทค่อนข้างหนัก งานค่อนข้างยุ่งกลับดึกตลอดค่ะ ฉะนั้นฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ วันนี้เขาคงไปตีกอล์ฟน่าจะกลับบ้านไวค่ะ ยังไงคุณรอสอบถามเขาเองก็แล้วกันนะคะ ได้ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ คุณตำรวจเขามาสอบถามเรื่องคดีความนะคะ คุณก็ให้ความร่วมมือเขาหน่อยก็แล้วกัน คดีน้องคุณจะได้จบไว คุณเกรียงไกรครับ ผมขอถามคุณหน่อย คุณพอจะทราบไทม์ไลน์ของตัวเองในวันที่เกิดเหตุได้ไหมครับ คืนนั้นผมเลิกงานประมาณตี 3กว่าๆที่ออฟฟิศมีกล้องวงจรปิด คุณจะเอาไปใช้เป็นหลักฐานก็ได้นะ ๆ น้ำผักค่ะ ดื่มน้ำผักหลังออกกำลังกายจะช่วยขับสารพิษในร่างกายค่ะ จินเขาก็เป็นญาติคนหนึ่งอะผมไม่ได้สนิทอะไรด้วยเท่าไหร่ ขอตัวสักครู่นะฮัลโหลว่าอะไรนะมึงจะบ้า เฮ้ย เดี๋ยวกูเข้าไป ขอโทษนะครับคุณตำรวจ ที่ออฟฟิศมีปัญหา ผมต้องรีบเข้าไปด่วนเลย จะนัดสอบปากคำอีกทีคุยกับเลขาผมได้นะครับ เกรียงไกรเขาไม่ค่อยเป็นการเป็นงานอะไรหรอกค่ะ ก็อะไรก็ต้องให้ฉันออกไอเดียตลอดเลย ไม่เหมือนกับน้องซินรายนั้นน่ะเขาเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่เด็กค่ะ ตั้งแต่คุณพ่อพาน้องเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ฉันก็รักน้องคนนี้มากๆค่ะทิชชู่ครับ คุณตำรวจคะ ฉันสอบถามอะไรหน่อยสิคะ ศพของน้องดิฉันนะคะจะนำมาประกอบพิธีได้เมื่อไหร่คะ คือฉันอยากจะฝังเขาไว้ที่ข้างพ่อกับแม่เขาอะค่ะ ส่วนนี้เป็นคนสุดท้ายครับ คุณเซน คุณเซนเป็นลูกคนสุดท้ายของที่บ้านนี้ และเขาคือคนที่สนิทกับคุณซินมากที่สุด มากกว่าพี่สาวแท้ๆของตัวเองอย่างคุณสีชนครับ
สิ่งที่เขาสนใจเป็นพิเศษมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ คือผู้หญิง พี่ตาเธอมีอะไรจะเสนอไหมวิตาลองมุ่งประเด็นไปที่คนใกล้ตัวค่ะ เพราะ 1. คุณซินเธอเป็นคนฉลาด คำถามคือทำไมเธอถึงเลือกที่จะส่งข้อความหาคุณเซนแทนที่จะโทรแจ้งตำรวจ ยกเว้นแต่ว่าเธอไม่อยากให้ตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะคนใกล้ตัวเธอคือคนร้าย 2. การแทงแบบกรีดซ้ำๆมีความหมายมากกว่าการแทงแบบเอาชีวิตนั่นอาจจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่างของความแค้น 3. การคลุมผ้าไว้ที่ศพอย่างเรียบร้อยหลังจากการฆ่าที่โหดเหี้ยมตีความหมายได้ว่าคนร้ายอาจจะรู้สึกผิดต่อคุณซินหรือต้องการเคารพศพและการคลุมผ้าไว้อย่างเรียบร้อยนั้นสามารถเชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนร้ายและคุณซินซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อน นอกจากครอบครัวของคุณซินแล้ว เท่าที่ผมตรวจสอบดู คุณซินไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบคู่รักกับใครนะครับ หรือว่าจะเป็นคู่รักที่เขาไม่ได้เปิดเผย และตอนที่ผมไปที่ห้องของคุณซินและห้องของคุณซินมีตู้เสื้อผ้า2 ตู้ 1 ตู้เป็นตู้ของคุณซินและอีก1 ตู้เป็นตู้ของผู้ชายปริศนาที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ที่แน่เนี่ยต้องเป็นชูรักของคุณซินแน่นอน ทำไมถึงคิดว่าเป็นชู้รักของคุณซินล่ะคะอาจจะเป็นของแฟนคุณซินก็ได้นะคะ ผมว่ามันก็แน่อยู่แล้วป่ะครับ เพราะคอนโดเนี่ยก็ห่างจากตัวเมือง ที่สำคัญทั้งชั้นเลยเนี่ยก็ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยสักตัว ผมว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้ง2 คนน่ะต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยครับ ใครเป็นคนฆ่าคุณกันแน่นะคุณซินเมื่อคืนเวลา3 ทุ่มถึงตี 5คุณอยู่ที่ไหน ผมหลับ เราพบบินน้ำมันเติมเมื่อเวลา5 ทุ่มตกอยู่บนรถคุณ ผมเติมน้ำมันก่อนเข้าบ้าน พอถึงบ้านปุ๊บหัวถึงหมอนผมหลับเลย คุณเซนคุณพูดความจริงมาดีกว่าค่ะ ผมเติมน้ำมันเสร็จ ผมกลับบ้าน โอเค ผมอาจจะออกกำลังกายก่อนนอนนิดหน่อย แต่ว่า3 ทุ่มถึงตี 5ผมนอนอยู่ที่บ้านผมไม่ได้ไปไหน พูดความจริงที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืน พูดออกมาให้หมด พูดออกมาให้ฉันได้ยิน พูดทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเกิดขึ้นกับคุณ โอเค ผมจัดปาร์ตี้ที่บ้าน กี่โมงถึงกี่โมง ทุ่มถึง4 ทุ่ม แล้วมีใครสามารถเป็นพยานให้คุณได้หรือเปล่า